สวัสดียินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะสวัสดียินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะขอบคุณมาก ฉันดีใจที่ได้มาเชียงใหม่ ขอบคุณมาก ฉันดีใจที่ได้มาเชียงใหม่ เที่ยวบินเป็นอย่างไรบ้าง เที่ยวบินเป็นอย่างไรบ้าง ดีมาก แต่ฉันเหนื่อยนิดหน่อย ดีมาก แต่ฉันเหนื่อยนิดหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแลกเงินก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแลกเงินก่อน ดีเลย ฉันยังไม่มีเงินบาทเลย ดีเลย ฉันยังไม่มีเงินบาทเลย สวัสดีค่ะ ต้องการแลกเงินใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ต้องการแลกเงินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ฉันอยากแลกเงินหยวนเป็นเงินบาท ใช่ค่ะ ฉันอยากแลกเงินหยวนเป็นเงินบาท วันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ วันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ วันนี้1หยวนเท่ากับ5 บาทค่ะ วันนี้1หยวนเท่ากับ5 บาทค่ะ มีค่าธรรมเนียมไหมคะ มีค่าธรรมเนียมไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้าฉันแลก10,000หยวนจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าฉันแลก10,000หยวนจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ จะได้ประมาณ50,000 บาทค่ะ จะได้ประมาณ50,000 บาทค่ะ ตกลงค่ะ แลกเลยค่ะ ตกลงค่ะ แลกเลยค่ะ กรุณายื่นพาสปอร์ตด้วยค่ะ กรุณายื่นพาสปอร์ตด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีครับ ต้องการซิมแบบไหนครับ สวัสดีครับ ต้องการซิมแบบไหนครับ ฉันอยากได้ซิมอินเทอร์เน็ตใช้1 เดือนค่ะ ฉันอยากได้ซิมอินเทอร์เน็ตใช้1 เดือนค่ะ ต้องการแบบไม่จำกัดอินเทอร์เน็ตไหมครับ ต้องการแบบไม่จำกัดอินเทอร์เน็ตไหมครับ ใช่ค่ะ พอฉันทำงานออนไลน์ ใช่ค่ะ พอฉันทำงานออนไลน์ แพ็กเกจนี้เป็น 5G ความเร็วสูงครับ แพ็กเกจนี้เป็น 5G ความเร็วสูงครับ อินเทอร์เน็ตที่เชียงใหม่เร็วไหมคะ อินเทอร์เน็ตที่เชียงใหม่เร็วไหมคะ เร็วมากครับ หลายคนย้ายมาทำงานออนไลน์ที่นี่ เร็วมากครับ หลายคนย้ายมาทำงานออนไลน์ที่นี่ ดีมากเลย ฉันเห็นชาวต่างชาติเยอะมาก ดีมากเลย ฉันเห็นชาวต่างชาติเยอะมาก ใช่ครับ ตอนนี้เชียงใหม่ได้รับความนิยมมาก ใช่ครับ ตอนนี้เชียงใหม่ได้รับความนิยมมาก อินเทอร์เน็ตที่นี่เร็วจริงๆ อินเทอร์เน็ตที่นี่เร็วจริงใช่ หลายคนมาทำงานออนไลน์ที่นี่ ใช่ หลายคนมาทำงานออนไลน์ที่นี่ ๆ ค่าของชีพก็ไม่แพงมาก ค่าของชีพก็ไม่แพงมาก อาหารก็อร่อย และอากาศก็ดี อาหารก็อร่อย และอากาศก็ดี ฉันได้ยินว่ามีวีซ่า DTV ด้วย ฉันได้ยินว่ามีวีซ่า DTV ด้วย ใช่ เป็นวีซ่าสำหรับคนทำงานออนไลน์ ใช่ เป็นวีซ่าสำหรับคนทำงานออนไลน์ อยู่ได้นานไหม อยู่ได้นานไหม อยู่ได้นานหลายปี และเข้าออกประเทศได้ อยู่ได้นานหลายปี และเข้าออกประเทศได้ ไม่แปลกใจเลยที่มีคนย้ายมาอยู่ที่นี่เยอะ ไม่แปลกใจเลยที่มีคนย้ายมาอยู่ที่นี่เยอะ
ใช่ เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก ใช่ เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก ฉันเริ่มสนใจอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันเริ่มสนใจอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ จริงเหรอ เธออยากอยู่กี่ปี จริงเหรอ เธออยากอยู่กี่ปี ฉันอยากลองอยู่1 ถึง 3 ปี ฉันอยากลองอยู่1 ถึง 3 ปี อยากเช่าคอนโดใกล้เมือง และมีอินเทอร์เน็ตเร็วๆ อยากเช่าคอนโดใกล้เมือง และมีอินเทอร์เน็ตเร็ว ที่นี่มีคอนโดให้เลือกเยอะมาก ที่นี่มีคอนโดให้เลือกเยอะมาก ๆ ขอบคุณมาก ฉันอยากเห็นว่าคอนโดที่เชียงใหม่เป็นยังไง ขอบคุณมาก ฉันอยากเห็นว่าคอนโดที่เชียงใหม่เป็นยังไง ได้เลยพรุ่งนี้ฉันจะพาไปดูหลายที่ ได้เลยพรุ่งนี้ฉันจะพาไปดูหลายที่ ค่าเช่าไม่แพงมาก และสัญญาเช่าก็ยืดหยุ่น ค่าเช่าไม่แพงมาก และสัญญาเช่าก็ยืดหยุ่น ถ้าฉันชอบ ฉันจะเริ่มวางแผนอยู่ระยะยาว ถ้าฉันชอบ ฉันจะเริ่มวางแผนอยู่ระยะยาว ดีมาก เชียงใหม่เป็นเมืองที่อบอุ่น ดีมาก เชียงใหม่เป็นเมืองที่อบอุ่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้จะพามาดูห้องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้จะพามาดูห้องครับ สวัสดีค่ะ ห้องอยู่ชั้นไหนคะ สวัสดีค่ะ ห้องอยู่ชั้นไหนคะ อยู่ชั้น5ครับวิวสระว่ายน้ำอยู่ชั้น5ครับวิวสระว่ายน้ำ ตึกนี้มีกี่ชั้นครับ ตึกนี้มีกี่ชั้นครับ มีทั้งหมด8ชั้นครับมีทั้งหมด8ชั้นครับ เฟอร์นิเจอร์ครบไหมคะ เฟอร์นิเจอร์ครบไหมคะ ครบครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ครบครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนกลางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนกลางนะครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ที่นี่มีฟิตเนสสระว่ายน้ำและซาวน่าครับ ที่นี่มีฟิตเนสสระว่ายน้ำและซาวน่าครับ ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ค่าเช่าเดือนละ 15,000 บาทครับค่าเช่าเดือนละ 15,000 บาทครับ มีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ มีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ สัญญา1 ปีมัดจำ2 เดือนล่วงหน้า1 เดือนครับ สัญญา1 ปีมัดจำ2 เดือนล่วงหน้า1 เดือนครับ โอเคค่ะ น่าสนใจมาก โอเคค่ะ น่าสนใจมาก ห้องสวยมากเลยค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้บ้างคะ ห้องสวยมากเลยค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้บ้างคะ มีแอร์ตู้เย็นทีวีและเครื่องซักผ้าครับมีแอร์ตู้เย็นทีวีและเครื่องซักผ้าครับ มีไมโครเวฟไหมคะ มีไมโครเวฟไหมคะ มีครับอยู่ในครัวครับ มีครับอยู่ในครัวครับ อินเทอร์เน็ตรวมในค่าเช่าไหมคะ อินเทอร์เน็ตรวมในค่าเช่าไหมคะ ไม่รวมครับต้องติดตั้งเพิ่มเอง ไม่รวมครับต้องติดตั้งเพิ่มเอง ค่าน้ำค่าไฟคิดยังไงคะ ค่าน้ำค่าไฟคิดยังไงคะ คิดตามบิลจริงครับ คิดตามบิลจริงครับ มีที่จอดรถไหมคะ มีที่จอดรถไหมคะ มีครับฟรี1 คันครับ มีครับฟรี1 คันครับ เลี้ยงสัตว์ได้ไหมคะ เลี้ยงสัตว์ได้ไหมคะ ขออภัยครับ ที่นี่ไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ ขออภัยครับ ที่นี่ไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ โอเคค่ะ ห้องน่าสนใจมากเลย โอ
โอเคค่ะ ห้องน่าสนใจมากเลย ห้องเป็นยังไงบ้าง เธอชอบไหม ห้องเป็นยังไงบ้าง เธอชอบไหม ชอบนะ ห้องสวยและน่าอยู่มากเลย ชอบนะ ห้องสวยและน่าอยู่มากเลย ทำเลก็โอเคนะ ไม่ไกลจากในเมืองด้วย ทำเลก็โอเคนะ ไม่ไกลจากในเมืองด้วย ใช่ แล้วก็บรรยากาศเงียบดีด้วย ใช่ แล้วก็บรรยากาศเงียบดีด้วย เธอคิดว่าจะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ไหม เธอคิดว่าจะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ไหม ก็คิดอยู่นะ อยากลองมาใช้ชีวิตที่นี่ดู ก็คิดอยู่นะ อยากลองมาใช้ชีวิตที่นี่ดู ถ้าย้ายมาอยู่จริง ห้องนี้ก็น่าสนใจเลยนะ ถ้าย้ายมาอยู่จริง ห้องนี้ก็น่าสนใจเลยนะ ใช่ อาจจะดูไว้เป็นตัวเลือกก่อนก็ได้ ใช่ อาจจะดูไว้เป็นตัวเลือกก่อนก็ได้ แล้วเรื่องงานล่ะ เธอทำงานจากที่นี่ได้ไหม แล้วเรื่องงานล่ะ เธอทำงานจากที่นี่ได้ไหม น่าจะได้นะ เพราะทำงานออนไลน์เป็นหลัก น่าจะได้นะ เพราะทำงานออนไลน์เป็นหลัก ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็ย้ายมาอยู่ได้สบายเลย ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็ย้ายมาอยู่ได้สบายเลย ใช่ เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อนนะ ใช่ เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อนนะ แล้วเธอพักที่ไหน แล้วเธอพักที่ไหน ฉันพักคอนโดแถวคูเมือง ฉันพักคอนโดแถวคูเมือง ไกลจากที่นี่ไหม ไกลจากที่นี่ไหม ไม่ไกล ขับมอเตอร์ไซค์ประมาณ 15 นาที ไม่ไกล ขับมอเตอร์ไซค์ประมาณ 15 นาที ค่าเช่าเท่าไหร่ ค่าเช่าเท่าไหร่ ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือน ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือน ราคาโอเคเลยนะ ราคาโอเคเลยนะ ใช่ และมีสระว่ายน้ำกับฟิตเนสด้วย ใช่ และมีสระว่ายน้ำกับฟิตเนสด้วย เธอวางแผนจะเช่ามอเตอร์ไซค์ไหม เธอวางแผนจะเช่ามอเตอร์ไซค์ไหม กำลังคิดอยู่ น่าจะสะดวกดีนะ กำลังคิดอยู่ น่าจะสะดวกดีนะ ใช่ ขี่มอเตอร์ไซค์ในเชียงใหม่สะดวกมาก ใช่ ขี่มอเตอร์ไซค์ในเชียงใหม่สะดวกมาก ราคาเช่าต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ ราคาเช่าต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท ต้องใช้ใบขับขี่ต่างชาติไหม ต้องใช้ใบขับขี่ต่างชาติไหม ใช่ ต้องมีใบขับขี่สากล ใช่ ต้องมีใบขับขี่สากล และต้องสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาใช่ไหม และต้องสวมหมวกกันน็อกตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ เพื่อความปลอดภัย ใช่ เพื่อความปลอดภัย ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ไปเช่ากัน ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ไปเช่ากัน สวัสดีครับ ต้องการเช่ามอเตอร์ไซค์ไหมครับ สวัสดีครับ ต้องการเช่ามอเตอร์ไซค์ไหมครับ ใช่ค่ะ ฉันอยากเช่าสำหรับ1 เดือน ใช่ค่ะ ฉันอยากเช่าสำหรับ1 เดือน ต้องการแบบไหนครับ เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา ต้องการแบบไหนครับ เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา คันนี้เกียร์ออโต้ไหมคะ คันนี้เกียร์ออโต้ไหมคะ
ใช่ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่าย ใช่ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่าย คันนี้ขับขึ้นดอยได้ไหมครับ คันนี้ขับขึ้นดอยได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ผมแนะนำรุ่นนี้ เครื่องแรงกว่า เหมาะสำหรับขึ้นดอย ได้ครับ แต่ผมแนะนำรุ่นนี้ เครื่องแรงกว่า เหมาะสำหรับขึ้นดอย ราคาเช่าเท่าไหร่คะ ราคาเช่าเท่าไหร่คะ เดือนละ 3,500 บาทครับ มัดจำ 3,000 บาท เดือนละ 3,500 บาทครับ มัดจำ 3,000 บาท ขั้นตอนการเช่ายังไงครับ ขั้นตอนการเช่ายังไงครับ ใช้พาสปอร์ตและใบขับขี่ครับ เซ็นสัญญาแล้วชำระเงิน ใช้พาสปอร์ตและใบขับขี่ครับ เซ็นสัญญาแล้วชำระเงิน ตกลงค่ะ ฉันเช่าคันนี้ ตกลงค่ะ ฉันเช่าคันนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเตรียมรถให้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเตรียมรถให้ครับ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ